โลกของคนรุ่นใหม่เป็นเรื่องของการแข่งขันและการเปลี่ยนแปลงแล้วเราจะทำอาชีพอะไรกันล่ะคะสวัสดีค่ะพบกับสบายจังสเตชันคุยกับพี่กิ่งนะคะก็วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับงานที่จะมาแรงใน10 ปีข้างหน้าแต่ก่อนอื่นพี่ขอฝากให้ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะเอาละค่ะเรามาคุยกันเกี่ยวกับอาชีพที่มาแรงดีกว่าเพื่อจะได้ให้หลานๆวัยรุ่นคนรุ่นใหม่เนี่ยได้เตรียมตัวกันไว้นะคะอาชีพแรกกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มพยาบาลนักกายภาพบำบัดค่ะเพราะว่าเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุซึ่งก็จะเป็นเหมือนกันเกือบจะทั่วโลกเลยค่ะก็ทำงานได้ทั้งเมืองไทยและต่างประเทศเลยนะคะไม่ตกงานหรอกค่ะฟิลนี้กลุ่มต่อไปค่ะจะเป็นกลุ่มของวิศวกรหรือเทคนิเชียนทางด้านพลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งโลกของเราเนี่ยมีความต้องการในการใช้พลังงานสูงขึ้นและต้องเป็นพลังงานสะอาดซะด้วยเราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้จะมีทุ่งกังหันลมหรือว่าภูเขาเป็นลูกๆเลยนะคะที่เป็นกังหันลมแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ซึ่งมีจำนวนติดตั้งเยอะขึ้นนี่แหละค่ะเราต้องการช่างเทคนิคหรือว่าวิศวกรที่จะมาดูแลหรือว่าปรับปรุงแก้ไขเวลาที่เรามีปัญหานะคะกลุ่มที่3ที่จะแนะนำก็คือ Internet of Things ค่ะก็โลกเรากำลังเข้าสู่ยุค 5G ก็เป็นยุคที่มือถือเนี่ยสามารถที่จะจูนเข้ากับอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆในบ้านเช่น Air Condition ไมโครเวฟหรือรถยนต์สิ่งต่างๆเนี่ยมากมายไปหมดซึ่งตรงนี้เราก็ต้องการเทคนิคเชียนที่จะเข้ามาดูแลหรือว่าปรับอุปกรณ์ให้มันจูนเข้ากับมือถือนะคะ 5G เนี่ยอยู่ไม่ไกลเกินไปเลยค่ะใกล้กับเรานิดเดียวเองกลุ่มที่แนะนำต่อไปนะคะก็คือตระกูลวิศวกรคอมพิวเตอร์ค่ะก็ได้แก่พวกซอฟต์แวร์ Development ก็คือคนที่พัฒนาซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันใหม่ๆเพื่อตอบสนองความต้องการของบรรดาประชากรโลกทั้งหลายนี่แหละค่ะก็เราก็เน้นความสะดวกสบายใช้ง่ายนะคะก็นี่แหละก็ยังมีการพัฒนาต่อไปรวมทั้งกลุ่มวิศวกรที่ทำงานเกี่ยวกับ Security ความปลอดภัยของข้อมูลความปลอดภัยของระบบคอมพิวเตอร์นะคะก็เราจะได้ยินคำว่าแฮกเกอร์นี่แหละค่ะคนนี้จะทำหน้าที่ป้องกันการแฮกเกอร์ค่ะอาชีพถัดไปนะคะก็เป็นอาชีพที่ไม่รู้จะเรียกว่าไงขอเรียกว่าผู้บริหารจัดการระบบข้อมูลทุกวันนี้นะคะเราถูกเก็บข้อมูลเอาไปใช้มากเลยจริงๆทุกข้อมูลเนี่ยมีการทำกันมาตั้งนานละตั้งแต่สมัยเป็นกระดาษจำได้ไหมคะเมื่อก่อนเราจะมีคนที่ทำหน้าที่สัมภาษณ์ลูกค้าตามห้างสรรพสินค้าหรือการเก็บสัมมโนประชากรแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ละข้อมูลมันถูกเก็บผ่านออนไลน์ตั้งแต่เราไปคลิกซื้อสินค้าคลิกหาข้อมูลการเดินทางไปท่องเที่ยวคลิกนู่นคลิกนี่มันถูกเก็บไว้หมดเลยค่ะแล้วนี่แหละก็จะมีคนที่จะมาบริหารจัดการสร้างวิธีการรูปแบบการเก็บข้อมูลการเก็บรักษาข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลการนำข้อมูลไปใช้หรือการจัดจำหน่ายข้อมูลนี่คือเหมืองขุนทรัพย์เลยค่ะในปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นอาชีพเกี่ยวกับการบริหารจัดการข้อมูลจึงเป็นอาชีพที่สำคัญและมาแรงเหมือนกันค่ะสุดท้ายก็ที่อยากจะนำเสนอก็คือแพลตฟอร์มแมเนเจอร์แล้วก็นักขายนักการตลาดออนไลน์ไงคะซึ่งตอนนี้ก็มีการเห็นอยู่แล้วว่าการตลาดออนไลน์เนี่ยมันเข้ามามีความสำคัญมากๆอย่างอาลีบาบาช่วงโควิดเขาแยกกันอยู่แล้วแต่กำไรได้ขึ้นมาสูงมากในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการตลาดออนไลน์เนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญค่ะต้องการคนที่มีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีทางด้านบิสเนสแล้วก็ทางด้านวัฒนธรรมเป็นอย่างมากเลยอาชีพนี้มาแรงค่ะแต่อย่างไรก็ตามในยุคสมัยนี้เนี่ยเนาะ
หลานที่เป็นวัยรุ่นหรือคนรุ่นใหม่ต้องเข้าใจไว้ว่าเราต้องมีทักษะพื้นฐานด้วยทักษะพื้นฐานที่ว่านี้ก็คือในเรื่องของภาษาค่ะแล้วก็การสื่อสารที่ข้ามวัฒนธรรมที่แตกต่างกันทางวัฒนธรรมซึ่งการสื่อสารนี่อาจจะมาในรูป face to face หรือการติดต่อกันผ่านระบบคอมพิวเตอร์หรือระบบออนไลน์ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะพวกนี้เนี่ยเป็นทักษะพื้นฐานที่เราจะต้องเตรียมไว้เลยค่ะโลกของคนรุ่นใหม่เป็นโลกของเทคโนโลยีเรื่องของข้อมูลการแข่งขันและการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นดังนั้นเด็กๆวัยรุ่นในช่วงนี้จะต้องเตรียมตัวที่จะรับกับช่วงโลกใหม่ของคุณและสถานศึกษาเองก็ต้องปรับตัวเพื่อจะสร้างบุคลากรให้ทันกับความต้องการของโลกและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นค่ะถ้าคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ติดตามกันต่อไปค่ะมีอาชีพที่เราจะมาคุยกันต่อไปอีกนะคะสวัสดี